million baht in Thailand. แล้วนอกจากนั้นก็คือว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ซบเซาในอำเภอสารกำแพง and will help fix the depression, the financial depression in the city of San Kamphaeng. เราเห็นว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวีรชนแห่งความเชื่อที่เกิดขึ้นตอนแรกเป็นเรื่องของการทนทุกข์ทรมานหรือความตายแต่ต่อมาก็กลายเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดการท่องเที่ยวและการหาเงินหาทอง We see that the story of some martyrs start with death and persecution, but later it turns into an opportunity for businesses and money. แต่อย่างไรก็ตามก็มีคนส่วนหนึ่งที่คัดค้านเกี่ยวกับโครงการการก่อสร้างอนุสรณ์สถานดังกล่าวเพราะอาจกลายเป็นการดูหมิ่นผู้ครองนคร And there are people who disagree with the idea of building these things because it could mean that they are they make the old governors of the state who made the execution look bad. ผู้ครองนครที่ว่านี้ก็คือว่าเป็นคนที่สั่งฆ่าคริสเตียน2 คนเมื่อการก่อน And because these people, the governor at the time were the ones who killed the Christians. ก็เหมือนกับผู้กองสมพงษ์เนี่ยไปที่ยุโรปเพื่อไปดูเกี่ยวกับ Reformation เมื่อไปถึงที่นั่นก็มักจะมีความรู้สึกว่าผู้ร้ายทั้งหมดนี้ก็คือโป๊ป Same way as when other Sompong go through the Reformation tour, and you would think that the bad guy in this story is the Pope. หรือเมื่อไปดูในค่ายกักกันอันเลวร้ายที่ชาวยิวถูกฆ่าตาย6 ล้านคนก็มักคิดถึงฮิตเลอร์ Or if you go through the concentration camp, you would think that Hitler is the bad guy. โครงการเกี่ยวกับอนุสรณ์สถานหนานกับน้อยนั้นมีการก่อสร้างหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน I do not know if they have started the building yet of that project. อย่างไรก็ตามเราพบว่าเรื่องของมาโธที่เกิดขึ้นในอดีตก็มีความหมายและก็มีผลที่ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างยิ่ง And we see that the things that happened to martyrs in the past have consequences in the present, which have a very different kind of consequence. แต่อย่างไรก็ตามเราก็พบว่าการเสียชีวิตของผู้เชื่อหรือผู้ที่ยืนหยัดในการเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นเหมือนกับเมล็ดข้าวที่ตกลงไปในดิน We see that the people who died for Jesus Christ is like a seed thrown into the ground. ข้าวที่ตกลงไปดินแล้วก็เปื่อยเน่าแต่ในที่สุดก็เกิดเป็นต้นที่ก่อให้เกิดผลอย่างมากมาย And then that seed will start to rot and then turn into a new plant which gives fruits. จากพระคริสตคัมภีร์พระธรรมกิจการบทที่1ข้อที่8ซึ่งเป็นคำตรัสของพระเยซูคริสต์เจ้าที่มีกับสาวกของทุกคน In scripture from Acts chapter 1 verse 8 which is a speech of Jesus Christ. ข้อความจากพระธรรมตอนนี้ก็คือแต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่านและท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็มและแคว้นยูเดียกับสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก This is for the apostles that you will be given power when the Holy Spirit has come upon you, and you will be a witness for me in Jerusalem and Judea and Samaria and to the end of the earth. คือสาวกของพระเยซูหรือคริสเตียนทุกคนมีหน้าที่เป็นสักขีพยานของพระเยซูคริสต์เจ้าในทุกหนทุกแห่งในโลกนี้ Which means that every followers of Jesus Christ will be a witness of His everywhere in this world. อะไรคือสักขีพยานและมีความสำคัญเช่นไร What is a witness and what does it mean?
สักขีพยานคือผู้รู้เห็นด้วยประสาทสัมผัสของตนกับบุคคลหรือเหตุการณ์หรือสิ่งหนึ่งด้วยตนเอง A witness is someone who sense with their senses about a certain incident or story by themselves. บุคคลที่มีประสบการณ์เช่นนั้นเรียกว่าประจักษ์พยาน Those who have this experience are called the eyewitnesses. สักขีพยานมีความสำคัญต่อการยืนยันว่าเรื่องที่บุคคลหรือเหตุการณ์หนึ่งเป็นความจริงหรือได้เกิดขึ้นจริงจึงต้องยอมรับตามนัยยะนั้นๆ And witness is important to supporting that a story or a person is real or something that really happened. Yeah. การเป็นสักขีพยานก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพระเยซูและสาวกทั้งหลายของพระองค์รวมทั้งเราทั้งหลายด้วย Being a witness is very directly involved with Jesus Christ and being His follower. ขอให้เราพิจารณาพระธรรมตอนหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาคดีความของพระเยซูท่ามกลางสภาศาสนายิวหรือแซนเฮดริน Let us look at as part of the scripture, which is a part where they trial Jesus Christ. หลังจากที่มีการจับกุมพระเยซูมาที่สภาแซนเฮดรินแล้วในพระธรรมแมทธิวบทที่26ข้อ59ได้กล่าวดังนี้ After capturing Jesus Christ, this is what it says in Matthew chapter 26, verse 59. แมทธิวบทที่26ข้อ59ได้กล่าวว่าพวกหัวหน้าปุโรหิตกับสมาชิกสภายิวทั้งหมดก็หาพยานเท็จมาปลอบปรามพระเยซูเพื่อจะประหารพระองค์เสีย And we see that the high priest and the whole Jewish scribes and they were looking for witness to condemn Jesus Christ. พยานนั้นมีความสำคัญในแง่ว่าเป็นผู้ที่จะยืนยันความจริงและจะใช้สำหรับในการที่จะลงโทษหรือปล่อยผู้ต้องหานั้นๆ And witnesses are important to see a certain action or a certain event is true in order to whether to punish the convict or let him go. แต่เราพบว่าพยานเท็จทั้งหลายที่นำมาปรับปรามพระเยซูนั้นก็ไม่มีน้ำหนักหาหลักฐานไม่ได้ But in here we see that all these false witnesses who came, they did not have weight in their witnessing. จากพระคัมภีร์ดังกล่าวได้พบว่าแม้มีการใส่ร้ายหรือบิดเบือนเช่นไรพระเยซูก็ไม่ตอบโต้ทรงนิ่งเฉย We see that it doesn't matter what bad things people throw at Jesus, he was still silent and did not respond. จนกระทั่งสุดท้ายมหาปุโรหิตได้ถามคำถามสำคัญดังที่กล่าวในข้อที่63ว่าเราให้เจ้าสาบานโดยอ้างพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ให้บอกเราว่าเจ้าเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าใช่หรือไม่ Until the high priest said to him, I adjure you by the living God that you tell us whether you are the Christ, the Son of God. เมื่อมหาปุโรหิตถามพระเยซูก็ไม่นิ่งเฉยต่อไปได้ตอบทันทีว่าท่านพูดถูกแล้วเราจะบอกท่านทั้งหลายด้วยว่าตั้งแต่นี้ไปพวกท่านจะเห็นบุตรมนุษย์ประทับข้างขวาของผู้ทรงฤทธิ์เดชและเสด็จมาบนเมฆแห่งฟ้าสวรรค์ Jesus said to him, You have said it yourself. Nevertheless, I tell you, hereafter you will see the Son of Man sitting at the right hand of power and coming on the clouds of heaven. ในข้อที่65แล้วมหาปุโรหิตก็ฉีกเสื้อของตนกล่าวว่าเขาพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าเราต้องการพยานอะไรอีกท่านก็ได้ยินเขาพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าแล้วท่านคิดอย่างไรพวกท่านคิดอย่างไร Verse 65 Then the high priest tore his robes and said, He has blasphemed. What further need do we have
of witnesses. Behold, you have now heard the blasphemy. และปรากฏว่าทั้งสภาพูดเป็นเสียงเอกฉันท์เดียวกันว่าพวกเขาตอบว่าเขาสมควรตาย And he asked, "What do you think?" And they answered, "He deserves death." พระเยซูทรงยืนยันด้วยพระองค์เองว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ที่เป็นพระบุตรของพระเจ้าหรือทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า Jesus confirmed this himself that he is the Son of God, or in a sense, God. พระเยซูถูกตัดสินประหารชีวิตเพราะพระองค์ทรงยืนยันความจริงในพระองค์เองว่าพระองค์มิใช่เพียงแต่เป็นพระคริสต์เท่านั้นแต่เป็นพระคริสต์ที่เป็นพระเจ้าหรือพระบุตรของพระเจ้า And Jesus was executed because he said it himself that he's not only the Christ, but he also the Christ who is the Son of God. โดยความจริงดังกล่าวนี้เองผู้นำศาสนาไม่อาจที่จะรับได้จะต้องลงมือฆ่าพระองค์ With this truth, the leaders of the religion could not handle it and decided to kill him. เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าสิ่งซึ่งเป็นการยืนยันความจริงในลักษณะที่เป็นทั้งสักขีพยานหรือตนเองยืนยันความจริงนั้นมีผลต่อการถูกฆ่าตาย So we see that being a witness or confirming a certain truth could result in death. ต่อมาในพระธรรมกิจการได้กล่าวถึงสเตเฟนซึ่งเป็นสาวกของพระเยซูที่ทำหน้าที่เป็นมัคคณายกในคริสตจักร And we see here in the chapter of Acts that Stephen, who's a follower of Jesus Christ, was killed. ในพระธรรมได้กล่าวว่าท่านเป็นสักขีพยานของพระเยซูคริสต์เจ้ายืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นองค์ชอบธรรมที่ทำให้พวกผู้นำมีความโกรธแค้นเพราะเนื่องจากว่าสเตเฟนได้บอกว่าพวกผู้นำนั้นได้ทรยศได้ฆ่าผู้ชอบธรรมเสีย It says that Stephen was confirming that Jesus was the Son of God, and that the leaders of the Jewish religion persecuted him and killed him. นอกจากนั้นพวกผู้นำที่ได้รับธรรมบัญญัติแต่พวกเขาหาประพฤติตามธรรมบัญญัติไม่ And also he accused the Jewish leaders that even though they have received the commandments, they did not follow the commandments. จากพระธรรมตอนนี้คือในกิจการบทที่6ข้อที่13และบทที่7ข้อที่58ก็มีคำว่าสักขีพยานแต่เป็นสักขีพยานเท็จ And we see here that there are also the word witness found here, but they're false witnesses. ในที่สุดสเตเฟนก็ถูกพวกผู้นำศาสนาเอาหินขว้างจนตาย And eventually Stephen was stoned to death. แต่ก่อนที่สตีเฟนจะตายก็ได้กล่าวถ้อยคำเดียวกับที่พระเยซูได้ตรัสที่บนไม้กางเขนก็คือขอทรงรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์และขออย่าถือโทษพวกเขาเพราะบาปนี้ And he said the same thing Jesus said on the cross, where it says that please take my soul and do not forgive them of their sins. Please forgive them of their sins. การเป็นสักขีพยานของสตีเฟนยืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ที่ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า Being a witness of Christ is confirming that Jesus Christ is Lord. การเป็นพยานนี้ก็ได้ทำต่อหน้าของเซาโลซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อว่าเปาโล And this witnessing happened in front of Saul, who later changed his name to Paul. ต่อมาภายหลังเซาโลได้พบปะกับพระเยซูคริสต์เจ้าระหว่างทางที่จะไปเมืองดามัสกัส Saul met Jesus Christ on the road to Damascus. Yeah, go ahead. คือเราพบว่าก่อนหน้านี้เซาโลนั้นไม่ได้ยอมรับว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า
We see that before this, Saul did not accept that Jesus Christ is the Lord. แต่ในพระธรรมกิจการบทที่9ข้อที่3ถึงข้อที่6ได้กล่าวถึงประสบการณ์ที่ท่านได้พบกับพระเยซูได้กล่าวมีความว่าดังนี้ขณะที่เซาโลเดินทางไปใกล้เมืองดามัสกัสทันใดนั้นมีแสงสว่างส่องมาจากฟ้าล้อมรอบตัวท่านก็ล้มลงที่พื้นและได้ยินพระสุรเสียงตรัสว่าเซาโลเซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไมเซาโลจึงทูลถามว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เป็นใครพระองค์ตรัสว่าเราคือเยซูที่เจ้าข่มเหงIn the conversion of Saul, as he was traveling, it happened he was approaching Damascus, and suddenly a light from heaven flashed around him, and he fell to the ground and heard a voice saying to him, Saul, Saul, why are you persecuting me? And he said, Who are you, Lord? And he said, I am Jesus, whom you are persecuting. เซาโลหรือเปาโลหลังจากที่ได้พบกับพระเยซูที่ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตนอย่างสิ้นเชิงและก็การกระทำของตนเองนั้นก็ไม่เหมือนอย่างเดิมอีกต่อไป Saul, who met Jesus Christ, changed his life entirely after that event, and his actions were never the same. เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสักขีพยานตั้งแต่ในพระธรรมกิจการและก็ตอนอื่นๆนั้นเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ของผู้นั้นกับพระเยซูในฐานะที่มีความสัมพันธ์กับพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า And something about being a witness is that it has to happen between the person and Jesus Christ, that knowing that Jesus Christ is Lord. ในพระธรรมกาลาเตียบทที่1ข้อที่11ถึงข้อที่17เปาโลได้พูดถึงความจริงที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านเองทั้งในอดีตและภายหลังจากที่ท่านได้พบกับพระเยซูในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ที่เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า Paul talks about his past before meeting Jesus Christ in the scripture of Galatians. How it? Go ahead. ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายมีพระธรรมตอนนี้ขอให้เปิดดู And if you have a Bible, please turn to this passage. คือจากในพระธรรมกาลาเตียบทที่1ข้อที่11ถึงข้อที่17 In Galatians chapter 1, verse 11 to 17. อย่างเช่นมีการพูดถึงบอกว่าเพราะว่าท่านได้ยินถึงชีวิตในอดีตของข้าพเจ้าเมื่ออยู่ในศาสนายิวว่าข้าพเจ้าได้ข่มเหงคริสตจักรของพระเจ้าอย่างร้ายแรงยิ่งนักและพยายามทำลายเสีย You see that Paul, which word is that again? Galatian. คือคำว่าศาสนายิวที่เปาโลเคยมีประสบการณ์ก่อนหน้านั้นภาษาอังกฤษใช้คำว่า Judaism. Let me recap a little bit. In Galatians, chapter 1, verse 11. 11-17. Yeah, if you can read this part, talks about the life before knowing Jesus Christ, but then afterwards, how none of that is important. And now the next part is เมื่ออยู่ในศาสนายิวหรือจูดาอิซึมนั้นเขาข่มเหงพวกคริสเตียนทั้งหลาย So you see that Paul, when he was in Judaism, he persecuted Christians. แล้วก็นอกจากนั้นเขามีความกระตือรือร้นอย่างมากในขนบธรรมเนียมของบรรพบุรุษที่เรียกว่า tradition. And he had a very strong tradition. แต่เมื่อข้าพเจ้าผู้ทรงแยกข้าพเจ้าไว้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาและได้ทรงเรียกใช้ข้าพเจ้าโดยพระคุณของพระองค์นั้นพอพระทัยที่จะทรงสำแดงพระบุตรของพระองค์แก่ข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าประกาศพระบุตรแก่คนต่างชาตินั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้ปรึกษากับมนุษย์คนใดเลยและข้าพเจ้าก็ไม่ได้ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อพบกับผู้ที่เป็นอัครทูตก่อนข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าได้ออกไปยังประเทศอาราเบียทันทีแล้วก็กลับมายังกรุงดามัสกัสอีก
We see that Paul อันนี้คือนี่คือตรงส่วนไหนนะฮะขอโทษอันนี้คือตรงกาลาเตียบทที่1ตั้งแต่ข้อที่13จนถึง17 Okay. For you, so in Galatians chapter 1, verse 13 to 17, for you have heard of my former manner of life in Judaism, how I used to persecute all the church of God beyond measure and try to destroy it. And I was advancing in Judaism beyond many of my contemporaries among my countrymen, being more extremely zealous for my ancestral traditions. But when God, who had set me apart even from my mother's womb and called me through His grace, was pleased to reveal His Son in me so that I might preach Him among the Gentiles, I did not immediately consult with flesh and blood, nor did I go up to Jerusalem to those who were apostles before me, but I went away to Arabia and returned once more to Damascus. เราพบว่าสำหรับซาโลมีชีวิตในศาสนายิวหรือมีความกระตือรือร้นในขนบธรรมเนียมนั้นท่านเป็นคนที่ต่อต้านและพยายามฆ่าคริสเตียนทิ้ง We see that when Paul was being a Jew person, a Jewish, and being strong in tradition, he persecuted and killed Christians. แต่หลังจากที่เปาโลได้มีประสบการณ์ในพระคุณตามการทรงเรียกของพระเจ้าที่รับการสำแดงพระบุตรของพระองค์เปาโลก็กลายเป็นผู้ประกาศพระบุตรแก่คนต่างชาติหรือกลายเป็นสักขีพยานของพระเยซูคริสต์แก่คนต่างชาติ But after he had an experience through the calling of Jesus Christ, he became an advancer of the gospel, and he went into the Gentiles. แล้วก็ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่